we are at Pattaya City. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Hi, so we are on the boat now. We are about to cross from the mainland to the Gotland. So excited! I'm without your kisses. To cross to Gotland Island, it takes about 45 minutes. Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk? Innocent, remember, all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Okay, so right now we're here at Coral Island. We needed somebody to lean on. Okay, after 45 minutes on the boat, we finally arrived here, and the water is so clear, clearer than I thought it would be. So it's nice. And the weather is so hot. Yeah, that is meant that we go for the cold season. It's too hard to sleep. I got the sheets on the floor, nothing on me, and I can't take it no more. It's 100 degrees. I got one foot out the door. Where are my keys? So here you can see a lot of foreigners from around the world. I took the drive, I had a turn. Get me to white lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs is our taste. Her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries, and they scream the worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand. Gotland is a wonderful little island in the Gulf of Thailand. It is located about 7 kilometers off the coast of Pattaya Beach, which is about 2 hours drive from the south of Bangkok. Gotland has 6 main beaches. All of the beaches are of white sand and clear waters. There are many water sport activities at each of the beach. Samar Beach, located on the west side of Gotland. Samar Beach seems to be a bit cooler because there are more breezes coming through. There are many restaurants along the beach serving up delicious seafood. I want to hear all that. I want to hear that. Hi, so what do you think about Thailand? Oh, it's very nice country, hot country. Oh, In our country, it's now winter, a lot of snow. so where are you from? From Slovenia. Oh, that's cool. So what do you think about the sea and the ocean? Sea is it's hot, warm. It's beautiful. It's clean. It's, pollution is okay. So how long have you been in Thailand? 20 days in 20 this days. day, in Oh. this year. In this year, 20 days. Where else have you been? Oh, we was in Pattaya, Kauai. We was also in Cambodia. But in this island we was 5 days. Have you been to the south of Thailand? To the south part? We have a lot of sea and islands. Oh no, we didn't. It's pretty much similar to this. Yes, yes. But next year maybe. Cool. So why was
the reason you chose apartment plan? We want to make holidays, relaxation. We want to prepare our bodies and heads to new work years. So, Together with his parents. yes, we make massage every day. Make massage every day. Oh, that's cool. We make. Thank you so much. Okay, thank you, babe. Was at when we took the city over? Where your ass was at when all that ass สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ ชื่อจริงวิจิตรศักดิ์ดาปริตนักกุเทศ อยู่ที่เกาะล้านนะคะ เกาะล้านประจำเกาะล้าน ค่ะขอถามว่าอย่างช่วงนี้เกาะล้านมีนักท่องเที่ยวมาคึกคักนะคะ ช่วงนี้ถ้าเปรียบเทียบกับหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาถือว่าปีนี้แย่ที่สุดนะครับสำหรับหาดแสมก็จะรองรับเฉพาะชาวยุโรปเพราะว่าจะเงียบสงบกว่านะครับส่วนถ้าจะเป็นชาวเอเชียอย่างเช่นจีนจะไปที่หาดตะแหวนหรือคนไทยก็จะไปที่หาดตะแหวนทำไมคนไทยถึงชอบไปหาดตะแหวนนิดเดียวเองคือไปเปิดหน้าเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวที่โฆษณาเกาะล้านหน้าเว็บไซต์นั้นก็จะมีหาดที่สวยงามนะครับถูกต้องไหมครับแต่ว่าเขาถ่ายช่วงเดือนมีนาเมษาซึ่งเป็นน้ำลงนะครับก็เลยดูว่าสวยแต่ช่วงเดือนที่น้ำขึ้นเป็นอย่างช่วงไฮซีซั่นเนี้ยหาดตะแหวนจะดูแน่นไปหมดนะครับ ค่ะเรามีปัญหาที่เกิดขึ้นในเกาะล้านไหมคะอย่างเช่นแบบมลพิษหรือขยะหรือ ก็ปกติแล้วก็จะมีรถมาเก็บแต่แล้วก็มีเรือเก็บจากเกาะล้านไปพัทยาแต่จริงๆแล้วมันไม่บาลานซ์กันมีขยะตกค้างอยู่บนเกาะล้านเยอะนะอย่างเช่นตรงทางที่จากหาดแสมไปหน้าบ้านตรงนั้นจะเห็นมีล้อมสาลี่สีเขียวอยู่ตรงนั้นก็จะมีกลิ่นบางทีช่วงหน้าฝนแมลงวันจากตรงนั้นก็จะมาที่นี่เป็นปัญหาที่เรื่องลูกเสือท้องเสียเยอะ ปัญ บ้าง หานี้มีมานานหรือยังอะคะ มีมานานไหม ยัง พี่ ไม่ มาจำที่นี่เข้าปีที่ 3ก็เห็นเหมือนเดิม เป็นปัญหาหลักเลยใช่ไหม น่าจะเป็นปัญหาหลักถ้าช่วงฤดูฝนนะจะมีแมลงวัน ถ้าสมมติว่าจะพูดถึงการแก้ไขไงพี่คิดว่าจะแก้ไขยังไงอะคะ ทุกคนต้องร่วมมือกัน ต้องร่วมมือกันช่วยกันลด ใช่ การ ครับอย่างเช่นแยกขยะเปียกแห้งรีไซเคิลอันไหนที่รีไซเคิลได้ก็โอเคมารีไซเคิลอันไหนที่มันเป็นขยะเปียกหรือว่าขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ทางเมืองพัทยาควรที่จะเก็บใส่เรือไปที่พัทยานะครับตรงนั้นจะแก้ได้เยอะ แล้วคือเราปัญหาด้านระบบนิเวศเช่นแบบพวกปะการังพวกเขาอะไรเงี้ย บอกเลยนะครับ ผมเด็กรุ่นเจ้าพระยามาอยู่นี่เพราะปะการังนะครับ ไม่ใช่เพราะสตรีนะ แต่ปัจจุบันนี้เกาะล้านหาในปะการังได้ยากมาก อย่างเช่นหาดตะแหวนตรงที่สร้างสะพานตอนพี่เป็นวัยรุ่นเหมือนหนูเย็นมาพี่ก็มาดำน้ำดูปะการังดำน้ำตกเบ็ดแต่ณปัจจุบันนี้ทำไม่ได้เลยใครเคยดำน้ำตกเบ็ดมีไหม เคยดำใช่ไหม ก็ดูดำลงไปแล้วก็เอาเบ็ดเข้าไปจ่อแล้วจะตกตัวไหนก็ตกตัวนั้น ยังไม่เคย นั่นคือดำน้ำตกเบ็ดแต่สมัยนี้ถูกสร้างเป็นสะพานไปแล้วตรงนั้นก็คือแนวปะการังที่สูงที่สุดของเกาะล้านก็จะเหลืออยู่นิดเดียวเองก็คือหน้าหาดทองหลางจะเหลือแค่นั้นส่วนกิจกรรมดำน้ำถ้าใช้สโนว์ก็จะต้องไปที่เกาะสาจะต้องไปที่เกาะนี้ถึงจะสวย พี่คิดว่ามีวิธีที่ยังจะพอช่วยเหลือระบบนิเวศหรืออนุรักษ์อะไรพวกนี้ได้ไหมคะ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะเพราะว่าพัทยาการบริหารจัดการตัวเองนะครับในเรื่องระบบบริหารเมืองพัทยาเพราะเมืองพัทยาไม่ได้บริหารโดยรัฐบาลกลางนะครับซึ่งจะไม่เหมือนทางภาคใต้แต่ทางภาคใต้เนี่ยเขาจะอนุรักษ์ของเขากันเองชุมชนเขาเข้มแข็งแต่ที่นี่ชุมชนไม่ได้เข้มแข็ง โอเคสุดท้ายสมมติว่าพี่เมียจะฝากกับคนที่จะมาเที่ยวไหมคะสมมติว่าวิดีโอนี้จะถูกเผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยพี่เมียจะฝากให้พวกเขาไหมคะว่า ก็อยากจะถามอะไรเหรอก็คือก็เหมือนกับที่เราเรียนในห้องเรียนมาอะไรที่เป็นสมบัติของท้องถิ่น
มาเยี่ยมชมก็ขอให้มาเยี่ยมชม อย่าไปเอาไปจากที่ท้องถิ่นหรือไปทำลายใช่ไหมครับเราก็เรียนกันมาแบบนี้ในรายการที่จะมาท่องเที่ยวก็ฝากได้แค่นี้ครับ ขอบคุณมาก โชคดีครับโชคดี Call you a mutt. Where your ass was at, dog, now it's on my cup. The reason I'm here today, cause I ain't never gave up. Where your ass was at, dog, when niggas wouldn't feed me. Where your ass was at, dog, with bitches didn't need me. Where your ass was at, dog, with